ณใจกลางหุบเขาอันเงียบสงบมีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาและผืนป่าอันเขียวขจีรายล้อมรอบหมู่บ้านราวกับพรมผืนใหญ่ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหนุ่มน้อยนามว่าไฉผู้มีผิวพรรณผ่องใสดวงตาเป็นประกายราวกับดาวฤกษ์ยามราตรีและในเช้าวันหนึ่งไฉได้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ฝ่าดงป่าไปตามเส้นทางคดเคี้ยวกลางป่าเขาก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งไฉได้สะดุดตาเข้ากับแม่นางผู้มีใบหน้าหวานละมุนดวงตาคู่สวยเปล่งประกายราวกับดวงดาวยามราตรีด้วยความกล้าหาญไฉจึงเข้าไปทักทายแม่นางผู้งดงามผู้นี้ขออภัยที่รบกวนแม่นางข้าชื่อชัย ไม่เป็นไรเจ้าค่ะข้าชื่อจื่อลู่ ชื่อจือลู่ช่างไพเราะเสียยิ่งกระไรเหมาะกับนางยิ่งนัก เจ้าชมเกินไปแล้ว ข้าไม่ได้ชมเกินจริงเลยสักนิดแม่นางสง่างามราวกับดอกบัวในยามเช้าเลย เจ้าช่างพูดจาไพเราะเสียจริง ข้าพูดความจริงเท่านั้นข้าเห็นแม่นางครั้งแรกก็หลงไหลในความงามของแม่นางแล้ว เจ้าอย่าพูดเช่นนั้นสิ ข้าจริงใจนะจือลู่ข้าอยากจะขอเป็นเพื่อนกับแม่นางได้ไหม ได้สิข้าก็ยินดีเป็นเพื่อนกับเจ้าเช่นกัน เมื่อทราบชื่อและที่อยู่ของจื่อลู่แล้วไฉก็มานั่งรออยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่นอกหมู่บ้านดวงตาคู่คมของเขามองตามแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้าไปแสงจันทร์ยามราตรีสาดส่องลงมาในหมู่บ้านไฉก็ก้าวเดินอย่างเงียบๆเข้าสู่หมู่บ้านที่เงียบสงบผ่านเรือนไม้ไผ่หลังน้อยเรียงรายสองข้างทางจนกระทั่งมาถึงบ้านของจื่อลู่ไฉยืนอยู่ใต้แสงจันทร์เบาๆมองเห็นเงาของจื่อลู่พาดอยู่บนผนังเสียงจิ้งหรีดร้องเจ้ยแจ้วไปทำนองเพลงกล่อมเบาๆหัวใจของไฉเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมาจากอกเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะใสๆของจื่อลู่ ทั้งสองยืนคุยกันนานสองนานจนกระทั่งดวงดาวเริ่มพรั่งพราวเต็มท้องฟ้าความรู้สึกดีๆก่อตัวขึ้นในใจของทั้งคู่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาไฉก็มักจะแวะเวียนมาหาจื่อลู่เป็นประจำเสมอแม้ระยะทางจะไกลเพียงใดแต่ความรักที่ทั้งสองมีให้กันก็ทำให้ทุกการเดินทางของไฉเป็นเรื่องที่คุ้มค่าแสงจันทร์ยามค่ำคืนเป็นพยานรักของทั้งคู่เสมอจือลู่ข้าอยากจะบอกกับเจ้าว่าข้านั้นรักเจ้ามากกว่าชีวาของข้าเสียอีกข้าขอสัญญากับเจ้าว่าเจ้าจะต้องเป็นภรรยาของข้าอย่างแน่นอนและทั้งชีวิตของข้าผู้นี้จะขอมอบให้เจ้าแต่เพียงผู้เดียวข้าขอสัญญานะใช่ข้าก็รักเจ้าเช่นกันข้าจะอยู่รอเจ้าจนกว่าเจ้าจะมาพาข้าไปอยู่ด้วยนะเจ้าอย่าผิดคำสัญญาล่ะจือลู่เจ้าเชื่อใจข้าได้ข้าไม่โกหกเจ้าหรอก หลังจากนั้นไฉก็ต้องจากลาจื่อลู่ไปด้วยความอาลัยอาวรณ์กลับไปยังหมู่บ้านของตนเพื่อช่วยเหลือบิดามารดาในการทำไร่ทำสวนระยะทางและภาระหน้าที่อันใหญ่ทำให้ไฉไม่สามารถไปหาจื่อลู่ได้บ่อยครั้งเท่าที่ใจต้องการเขาได้แต่เฝ้ารอคอยวันที่จะได้กลับไปพบกับคนที่เขารักอีกครั้งในระหว่างที่จื่อลู่รอคอยการกลับมาของไฉความคิดถึงนั้นค่อยๆกัดกินจิตใจของจื่อลู่จนกระทั่งโรคร้าย
ได้ครอบงำร่างกายที่เปราะบางของนางก่อนลมหายใจสุดท้ายจะเลือนหายไปจือลู่ได้ฝากความรักสุดท้ายไว้กับมารดาของนาง ท่านแม่คะลูกอยากจะขอร้องท่านแม่อยู่เรื่องหนึ่ง ลูกอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะ พักผ่อนเสียก่อน ไม่ว่าลูกจะไปไหน ลูกก็จะคิดถึงท่านแม่เสมอนะ แต่ลูกอยากจะขอท่านแม่อยู่เรื่องหนึ่งหากว่าวันไหนลูกไม่อยู่แล้ว ท่านแม่กับท่านพ่อ อย่านำร่างของลูกไปไว้ที่อื่น ให้นำร่างของลูกฝังไว้ในบ้านหลังนี้นะท่านแม่ ลูกทำไมลูกถึงพูดเช่นนี้ แม่เข้าใจความรู้สึกของลูกนะ แต่ลูกการฝังลูกไว้ในบ้านมันไม่ใช่เรื่องที่ควรทำแล้วมันก็ผิดต่อประเพณีของเราด้วย ลูกกลัวว่าหากลูกจากไปแล้วชัยจะมาหาลูกไม่เจอ ลูกอยากจะอยู่ใกล้ๆเขา ลูกขอร้องท่านแม่เถอะนะ ท่านแม่ ลูกอยากอยู่ใกล้ๆชัย ในที่สุดแล้วจือลู่ก็จากไปพ่อแม่ของนางได้จัดพิธีศพให้นางด้วยความโศกเศร้าชาวบ้านต่างมาช่วยงานและแสดงความอาลัยแต่เมื่อพิธีล่วงเข้าสู่วันที่2ร่างของจือลู่กลับมิได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยผิวพรรณยังคงผุดผ่องร่างกายไร้ร่องรอยของความเสื่อมสลายชาวบ้านต่างจับกลุ่มพูดคุยด้วยความสงสัยว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ แปลกนักข้าอายุปูนนี้ยังไม่เคยเห็นผู้ใดเสียชีวิตไป2 วันแต่ร่างกลับไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย เจ้าว่ามันเป็นลางอะไรหรือไม่ หรือจือลู่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองข้าเคยได้ยินมาว่าหากผู้ใดมีบุญหนักสักใหญ่แม้ตายไปร่างกายก็ยังคงสมบูรณ์ แต่หากเป็นเช่นนั้นจริงใจจือลู่ถึงต้องมาจากไปตั้งแต่อายุยังน้อยเล่า ข้าว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างอาจเป็นพูดผีหรือวิญญาณก็เป็นได้พวกเจ้าอย่าได้ลบหลู่สิ่งลี้ลับไปข้าเห็นว่าคืนนี้พวกเราควรจุดธูปเทียนอ้อนวอนต่อฟ้าดินให้เรื่องราวกระจ่างแจ้ง เมื่อถึงวันที่พ่อแม่ของจือลู่จะพานางออกไปฝังญาติพี่น้องต่างช่วยกันแบกร่างของนางออกจากเรือนทว่าท่านใดนั้นร่างไร้วิญญาณของจือลู่กลับยกแขนขึ้นกลางออกยันประตูไว้มิยอมให้นำออกจากบ้านผู้คนที่ช่วยกันต่างพากันตกใจใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดหวั่นในความโกลาหลนั้น แม่ของนางจู่ๆก็นึกถึงคำพูดก่อนตายของจือลู่ที่ว่าขอให้ฝังร่างของนางไว้ในบ้านเมื่อระลึกได้เช่นนั้นพ่อแม่และญาติพี่น้องจึงตัดสินใจทำตามคำขอสุดท้ายของนางโดยนำร่างของจือลู่ไปฝังไว้กลางเรือนแม้จะเต็มไปด้วยความอึดอัดใจแต่ไม่มีผู้ใดกล้าขัดขืนคำสั่งเสียนั้นเรื่องราวดังกล่าวล่วงรู้ไปถึงชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันหวาดผวาเพราะไม่เคยมีใครเห็นผู้ตายคนใดถูกฝังไว้ในเรือนเช่นนี้มาก่อนเลยคืนแรกหลังจากฝังร่างของจือลู่พ่อแม่ของนางต่างหวาดกลัวจนมิอาจคมตาหลับลงได้พวกเขาจำใจไปอาศัยนอนบ้านญาติใกล้เคียงด้วยใจที่ไม่สงบแต่แล้วในคืนนั้นเองสิ่งที่ไม่มีผู้ใดคาดคิดก็เกิดขึ้นร่างของจือลู่ปรากฏขึ้นกลางหมู่บ้านใบหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่าราวกับไร้ชีวิตนางเดินเพ่นพ่านไปทั่วทั้งยังเรียกชื่อไฉซ้ำแล้วซ้ำเล่า
น้ำเสียงโหยหวนดังก้องยามค่ำคืนจนผู้คนที่ได้ยินต่างหวาดผวา หลายคนแอบมองถึงกับขนลุกสู้เมื่อเห็นร่างของนางเดินวนไปทั่วหมู่บ้านราวกับกำลังตามหาใครบางคน ใช่ ใช่ รุ่งเช้าเมื่อแสงตะวันสาดส่องพ่อแม่ของจือลู่กลับมาที่บ้านแต่ต้องพบกับชาวบ้านที่ต่างมารวมตัวกันหน้าบ้านพร้อมกับสีหน้าหวาดกลัวทุกคนต่างเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงพูดคุยปนเสียงสะอื้นทำให้บรรยากาศชวนอึดอัดในที่สุดพ่อแม่ของจือลู่ตัดสินใจร่วมกับชาวบ้านอพยพออกจากหมู่บ้านในวันนั้นเองโดยหวังจะทิ้งเคราะห์ร้ายทั้งหมดไว้เบื้องหลังท่ามกลางความวิตกกังวลที่สมอยู่ในใจทุกคนต่างคิดในใจเดียวกันว่าผีของจือลู่คงต้องเป็นต้นเหตุของความอาถรรพ์นี้อย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นเหตุใดร่างของนางจึงยังไม่เน่าเปื่อยหลังจากผ่านไปหลายวันและเหตุใดในคืนแรกหลังฝังนางจึงลุกขึ้นเดินดุจผีเดินเพ่นพ่านทั่วหมู่บ้านชาวบ้านพากันเดินทางออกจากหมู่บ้านด้วยใจที่หนักอึ้งราวกับสิ่งที่เคยคุ้นเคยกลับกลายเป็นอาถรรพ์ที่หนีไม่พ้นไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นแต่ทุกคนในหมู่บ้านต่างปิดบังความกลัวที่ปะทุอยู่ในใจเวลาผ่านไปหลายวันด้วยระยะทางที่ห่างไกลระหว่างหมู่บ้านของไฉและหมู่บ้านของจือลู่ทำให้ข่าวคราวจากหมู่บ้านนั้นมิอาจเดินทางมาถึงไฉได้เมื่อรุ่งอรุณเริ่มส่องแสงไฉจึงเดินจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อไปหาจือลู่อีกครั้งโดยความคิดถึงที่ยิ่งทวีคูณเขาจึงเดินผ่านป่าใหญ่เรื่อยๆเสียงกิ่งไม้กระทบกันดังอยู่ในความเงียบสงัดรอบตัวและเสียงนกร้องก้องไปทั่วป่าราวกับยังมีชีวิตในธรรมชาติแต่ทว่าเสียงเหล่านั้นกลับแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบเมื่อเขาก้าวเข้าใกล้หมู่บ้านจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านของจือลู่ในยามค่ำคืนที่มืดสลัวเมื่อแสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ค่อยๆหายไปไฉพบว่าไม่มีแสงไฟจากบ้านใดๆเลยแม้แต่เสียงพูดคุยจากผู้คนก็ไม่มีเขายืนมองไปรอบๆรู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าและความเงียบงันที่ชวนให้ขนลุกราวกับหมู่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างไปแล้วหรือบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังแอบซุ่มอยู่ในความมืดไฉเดินไปยังบ้านของจือลู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของหมู่บ้านที่ไร้แสงไฟเสียงฝีเท้าของเขาดังกึ่งก้องในยามค่ำคืนที่เยือกเย็นลมหนาวพัดผ่านใบไม้ดังกรุกกรักและเสียงนกกลางคืนร้องห่างไกลพาให้บรรยากาศรอบตัวดูน่าขนลุกยิ่งขึ้นเมื่อไปถึงหน้าประตูบ้านจือลู่ไฉยืนนิ่งอยู่สักครู่ก่อนจะเอ่ยเรียกชื่อ จือลู่จือลู่ เสียงของเขาดังแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนไปทั่วความมืดรอบตัวยังคงเงียบไม่มีเสียงตอบกลับไฉเริ่มรู้สึกแปลกใจจึงเอ่ยเสียงดังขึ้นกว่าเดิม จือลู่นี่ข้าเองไฉทันใดนั้นประตูบ้านเปิดออกช้าๆด้วยเสียงแผ่วเบาเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ในช่องประตูดูไม่ชัดเจนจนไฉตกใจจนตัวเกร็งเขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยก่อนจะเห็นใบหน้าของจือลู่
ในแสงไฟสลัวจากแสงจันทร์ ใช่ นั่นเจ้าจริงๆหรือใหญ่เจ้าจึงมาหาข้าช้าเพียงนี้ จือลู่คือว่าช่วงนี้ที่บ้านข้ากำลังยุ่งนะข้าเลยไม่มีเวลามาหาเจ้า เจ้าอย่าคิดมากเลยนะจือลู่เหตุใดหมู่บ้านถึงได้เงียบเช่นนี้หรือไม่มีแม้แต่เสียงพูดคุยของผู้คนเลย ตอนนี้บรรดาชาวบ้านต่างพากันไปนอนเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนา พ่อแม่ของข้าก็ไปด้วยเช่นกัน พวกเขาจะกลับมาหลังจากงานเสร็จคงอีก 2-3 วัน ไฉฟังแล้วรู้สึกโล่งใจขึ้น แต่ทว่ากลับยังมีความรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ทั้งสองเดินเข้าไปในบ้านที่มืดสนิทราวกับเวลาหยุดนิ่งในนั้น เหตุใดเจ้าไม่ก่อไฟให้สว่างขึ้นเล่าจือลู่ ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีในช่วงนี้ จึงไม่อยากให้ไฟสว่างรบกวนการพักผ่อนของข้า หากเจ้าไม่รังเกียจข้าอยากจะชวนเจ้าไปนอนที่ห้องของข้าได้หรือไม่ ได้สิจือลู่ ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องนอนของจือลู่ด้วยหัวใจที่เต้นรัว พวกเขานอนลงบนเตียงที่ปูด้วยผ้าไหมเนื้อนุ่มไฉยื่นมือเข้าไปโอบกอดจือลู่ไว้แน่น ราวกับต้องการจะเก็บเธอไว้ในอ้อมกอดตลอดไป แต่เมื่อสัมผัสร่างกายของนางเขากลับรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวนางทำให้หัวใจของเขาพลันสั่นคลอนไฉพละออกเล็กน้อยก่อนจะถามด้วยความกังวล ร่างกายของเจ้าทำไมถึงเย็นเพียงนี้ล่ะจือลู่ คงเป็นเพราะข้าไม่สบาย ร่างกายของข้าจึงเย็นเช่นนี้ เจ้าอย่าวิตกไปเลย มันจะดีขึ้นเมื่อข้าได้นอนพัก ไฉฟังแล้วพยักหน้าหมดความสงสัย ก่อนจะกอดเธออีกครั้ง ความอบอุ่นจากกอดนั้นกลับมาเติมเต็มความเหงาที่เขารู้สึกไว้ในใจ ทั้งสองนอนเคียงข้างกัน สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามา ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เจ้ารู้ไหม ข้าก็คิดถึงเจ้าเช่นกัน ทุกวันที่ต้องห่างไกลกัน ข้าก็เอาแต่คิดถึงเจ้า ทั้งสองมอบความรักให้กันในความมืดมิดเงียบงัน มีเพียงเสียงลมพัดผ่านไปมา พอเสร็จกิจไฉก็รู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่อาจมองข้ามได้ มือของเขาเปียกแฉะด้วยอะไรบางอย่างที่มีความลื่นเหมือนเมือกไฉค่อยๆยกมือขึ้นมาดูในแสงสลัว เมื่อดมใกล้จมูกกลิ่นสาบเหม็นเน่าที่รุนแรงทำให้เขาต้องเบือนหน้าหนี จือลู่ทำไมในบ้านถึงมีกลิ่นเหม็นเน่าขนาดนี้ล่ะ บางทีคงมีหนูหรือแมลงมาตายในบ้านกระมังเจ้าคะ อย่าได้คิดมากเลย คำตอบนั้นกลับไม่ช่วยทำให้ไฉสบายใจ ตรงกันข้าม หัวใจเขากลับเต้นแรงขึ้นด้วยความรู้สึกไม่ชอบมาพากลไฉกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากพลางพยายามกลบเกลื่อนความกลัวนั้น จือลู่ข้ารู้สึกอากาศหนาวเหลือเกิน ข้าคิดว่าเราควรก่อไฟผิงเพื่อให้บ้านอุ่นขึ้นเถอะ หากเจ้าหนาวก็แค่มากอดกันแล้วห่มผ้าก็พอ อย่าลุกไปไหนเลย อยู่กับข้าเสียก่อน คำพูดของจือลู่ทำให้ไฉลังเล แต่ความหนาวเหน็บและกลิ่นเหม็นที่อบอวลอยู่ในบ้านก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกอึดอัดและหวาดกลัว เขาลุกขึ้นช้าๆและเดินออกจากห้อง
ด้วยความระมัดระวังในแสงสลัวจากแสงจันทร์ไฉค่อยๆเดินผ่านความมืดแต่แล้วก็ชนเข้ากับสิ่งของบางอย่าง ด้วยความสงสัยเขาจึงใช้มือคลำและจับดู รูปร่างกลมใหญ่และความแข็งที่สัมผัสทำให้เขานึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมา นี่มันกลองที่ใช้ในพิธีงานศพนี่นะทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ใจของไฉเหมือนถูกบีบแน่น ความกลัวแล่นเข้ามาแทนที่ เขาชะงักนิ่งพร้อมกับรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ไหลลงมาข้างขมับสายตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าทำอะไรอยู่หรือเฉยกลับมานอนเถิดข้ายังคิดถึงเจ้าอยู่เลย ในความมืดและความหวาดกลัวไฉเดินไปที่กองไฟตรงมุมของบ้าน เขาหยิบไม้ขีดไฟขึ้นมาแล้วเริ่มจุดไฟ ความมืดมิดรอบตัวทำให้เขารู้สึกกลัวยิ่งขึ้น เสียงเปลวไฟที่เริ่มลุกโชติช่วงกลับทำให้หัวใจของเขาเบาบางลงเล็กน้อยทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่เบาราวกับลมพัดดังขึ้นจากข้างหลังไฉหันไปมองและเห็นจื่อลู่เดินเข้ามาในเงามืดก่อนจะนั่งลงข้างๆกองไฟเมื่อเปลวไฟเริ่มแรงขึ้นทันใดนั้นจื่อลู่ก็ก้มลงเป่าใส่กองไฟทันทีทำให้เปลวไฟที่กำลังลุกไหม้กลับดับลงในพริบตา จือลู่เจ้าเป่าให้ไฟดับทำไมนะ จื่อลู่เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตานิ่งเรียบ ข้าแค่อยากช่วยเจ้าเป่าให้ไฟติดแรงขึ้นเท่านั้นเอง คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้ไฉรู้สึกแปลกใจ แต่เขาก็ไม่พูดอะไรต่อ และเริ่มก่อไฟอีกครั้ง คราวนี้เปลวไฟลุกขึ้นแรงกว่าเดิม แสงไฟส่องสว่างไปทั่วห้องไฉเริ่มมองเห็นสิ่งรอบตัว เขาสังเกตเห็นกลองและแคนที่ชาวมงใช้ในพิธีงานศพถูกแขวนเอาไว้บนรั้วผนังบ้าน หัวใจของไฉเริ่มเต้นแรงขึ้น เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพลันหันกลับไปมองจื่อลู่และในทันใดนั้นแสงจากกองไฟเผยให้เห็นใบหน้าของจื่อลู่ที่บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยงดงามกลับเต็มไปด้วยรอยแผลหนองไหลเยิ้มและดวงตาที่ลึกโหลราวกับตายมาแล้วหลายวันไฉรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดนิ่งเขาตัวสั่นเทิมด้วยความกลัวจนแทบทรงตัวไม่อยู่แต่พยายามเก็บอาการแล้วเขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จือลู่เจ้าทำไมถึงเปลี่ยนไปเพียงนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า จื่อลู่ยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นกลับเพิ่มความน่ากลัว ข้าแค่ไม่สบาย เจ้าอย่าคิดมากเลย คำตอบนั้นไม่ได้ช่วยให้ไฉรู้สึกดีขึ้น เขากลับยิ่งรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายทว่าเขาก็ไม่กล้าขยับตัวหนีออกไป เพราะกลัวว่าถ้าเขาแสดงพิรุษหรือวิ่งหนีออกไป ผีจื่อลู่จะรู้ตัวและตามมาทำร้ายเขาไฉนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง พลางครุ่นคิดหาหนทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของเขาเหลือบไปเห็นน้ำเต้าใส่น้ำที่วางอยู่ข้างประตูบ้านทันทีไฉก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ จือลู่ข้าขอออกไปฉี่ข้างนอก เดี๋ยวจะกลับมานะ ข้าจะออกไปกับเจ้าด้วยชัย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของไฉเต้นระรัว แต่เขายังคงแซงยิ้มและพูดเกลี้ยกล่อมจือลู่อีกครั้ง เจ้าไม่ต้องลำบากออกไปหรอก นั่งรอในบ้านนี่แหละ ข้าจะรีบไปแล้วกลับมาเดี๋ยวนี้
เจ้าจะหนีข้าหรือไม่ หนีหรือข้าไม่หนีเจ้าไปไหนหรอกถ้าเจ้ากลัวข้าหนีงั้นเราผูกผ้ากันไว้ดีกว่าข้าจะมัดปลายผ้าเอาไว้ที่เอวส่วนอีกด้านเจ้าก็ถือเอาไว้จะได้มั่นใจว่าข้าไม่หนีไปไหน จือลู่มองไฉด้วยสายตานิ่งขรึมก่อนจะยอมพยักหน้าไฉถอนหายใจเบาๆแล้วถอดผ้าที่ผูกเอวตัวเองออกมัดต่อกับผ้าของจือลู่ส่วนอีกด้านก็ส่งให้จือลู่ถือไว้เมื่อทำเสร็จไฉลุกขึ้นและเดินออกมาที่ประตูบ้านเขาหยิบน้ำเต้าติดมือมาด้วยอย่างลอบเร้นเมื่อออกมาด้านนอกแสงจันทร์สลัวช่วยให้เขามองเห็นตอไม้เก่าที่อยู่ไม่ไกลนักไฉรีบเดินไปที่ตอไม้นั้นเขาได้วางน้ำเต้าไว้บนตอไม้แล้วค่อยๆพลิกน้ำเต้าให้คว่ำลงน้ำในน้ำเต้าเริ่มไหลลงหยดกระทบผืนเสียงดังแปะๆคล้ายกับเสียงปัสสาวะระหว่างที่เสียงน้ำหยดดังอยู่ไฉก็เริ่มถอดปลายผ้าของตนที่ผูกไว้ออกอย่างเงียบเชียบก่อนจะนำปลายผ้านั้นไปผูกไว้กับตอไม้แทนเขาตรวจสอบอย่างรวดเร็วว่าผ้าดูเหมือนยังผูกติดกับเอวของเขาก่อนจะค่อยๆถอยห่างออกจากตอไม้นั้นไปเมื่อเห็นว่าแผนการเริ่มราบรื่นไฉก็ฉวยโอกาสนั้นหันหลังและวิ่งออกไปด้วยความเร็วเต็มกำลังไม่กล้าหันกลับไปมองทิ้งเพียงเสียงน้ำที่หยดอยู่เบื้องหลังและจื่อลู่ที่ยังคงนั่งอยู่ในบ้านอย่างไม่รู้ตัวจื่อลู่รออยู่ในความมืดภายในบ้านนั่งฟังเสียงที่เหมือนกับไฉกำลังทำธุระด้านนอกเสียงน้ำหยดแปะๆยังคงดังต่อเนื่องทำให้นางรู้สึกสบายใจว่าคนรักของนางยังอยู่ใกล้ๆใช่ เจ้าทำธุระเสร็จหรือยัง จือลู่เอ่ยถามน้ำเสียงของนางเจือความสงสัยแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากด้านนอกจือลู่เริ่มขมวดคิ้วนางลองดึงผ้าที่ผูกไว้เบาๆและพบว่าผ้านั้นยังคงตึงอยู่คงยังไม่เสร็จสินะ นางนั่งรอต่อไปเสียงน้ำหยดยังคงดังเป็นจังหวะทำให้นางไม่เกิดความระแวงแต่เมื่อเวลาผ่านไปจนน้ำในน้ำเต้าหมดเสียงหยดน้ำที่เคยได้ยินก็พลันหายไปจื่อลู่ขมวดคิ้วอีกครั้ง ใช่ เจ้าทำอะไรอยู่ เสร็จหรือยัง นางเรียกอีกครั้งแต่น้ำเสียงเริ่มเข้มขึ้นทว่ากลับไม่มีเสียงตอบกลับจากด้านนอกเลยนางเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติจึงลุกขึ้นยืนช้าๆและเดินออกไปที่ประตูจื่อลู่ก้าวออกไปในความมืดเงาของนางสั่นไหวตามแสงจันทร์ที่เลือนลางนางเดินไปจนถึงจุดที่ปลายผ้าหยุดนิ่งและสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทำให้นางต้องหยุดชะงักน้ำเต้าที่คว่ำอยู่บนต่อไม้กำลังสะท้อนแสงจันทร์จางๆจื่อลู่มองมันอย่างไม่เชื่อสายตานางยกปลายผ้าที่ผูกไว้ขึ้นมาและก็พบว่าผ้าถูกพันไว้กับต่อไม้อย่างแน่นหนานางจับจ้องน้ำเต้าอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเริ่มตระหนักถึงความจริงใช่ เจ้าทิ้งข้าได้ยังไง นางพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือ ความจริงค่อยๆกัดกินหัวใจของนางเสียงที่นางได้ยินตลอดเวลานั้นเป็นเพียงเสียงน้ำในน้ำเต้าหยดลงบนพื้นเท่านั้นคนรักของนางได้หลอกนางและทิ้งนางไป
ความเสียใจและความโกรธพลันท่วมท้นจิตใจของจื่อลู่นางกำหมัดแน่นใบหน้าที่เคยเศร้าหมองกลับเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว ใช่ เจ้ากล้าทำกับข้าเช่นนี้หรือ เสียงกรีดร้องของจื่อลู่สะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้านร้าง เสียงลมที่เคยเงียบสงบกลับเริ่มดังสะท้านราวกับธรรมชาติกำลังสะท้อนความรู้สึกของนางชัยวิ่งหนีออกมาได้สักพักหนึ่งพบว่าตนเองกลับมายังท้ายหมู่บ้านอีกครา เหตุใดข้าจึงกลับมาโผล่ที่นี่อีก เขาร้องลั่นร่างสั่นสะท้านด้วยความพรั่นพรึงรีบเร่งฝีเท้าต่อไปจนกระทั่งมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านของจื่อลู่ทันใดนั้นสายตาพลันเหลือบไปเห็นร่างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าประตูบ้านชัยรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่างเมื่อร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมาแล้วจ้องมองมาอย่างเขาผีหลอกผู้ใดก็ได้ช่วยข้าด้วย ใช่ เจ้าลืมคำสัญญาของเราแล้วหรือ ชัยเลี้ยวกลับไปมองดวงจิตแทบหลุดลอยร่างของจื่อลู่ยืนอยู่ด้านหลังเขานางหาได้วิ่งหรือเคลื่อนกายแต่กลับปรากฏตัวอยู่เบื้องหลังเขาครั้งแล้วครั้งเล่าราวกับเงาที่มิอาจสลัดหลุด จือลู่เจ้าตายไปแล้วอ่ะ ขอร้องเถิดอย่าตามรังควานข้าอีกเลย เจ้าจงไปตามทางของเจ้าเถิด แต่ยิ่งวิ่งหนีเท่าไหร่กลับพบว่าตนเองวกกลับมาที่ท้ายหมู่บ้านดังเดิมชัยตระหนกสุดขีดตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ผู้ใดก็ได้ ได้ยินเสียงข้าหรือไม่ ช่วยข้าด้วย แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปที่ใดบ้านทุกหลังล้วนเงียบเชียบไม่มีผู้ใดตอบกลับมาเลยด้วยความสิ้นหวังชัยพลุนพลันไปเปิดประตูบ้านหลังหนึ่งหวังจะเข้าไปหลบซ่อนทว่าภาพตรงหน้ากลับทำให้เขาต้องลมหายใจสะดุดร่างของจื่อลู่ยืนอยู่ในบ้านนั้นรอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏบนใบหน้าที่เน่าเฟะ ใช่ เจ้าหนีไปที่ไหน ก็ไร้ประโยชน์ กลับมาอยู่กับข้าเถอะนะ ชัยหวีดร้องสุดเสียงรีบพลุนพลันหนีออกไปเขาหมายจะเข้าไปหลบในบ้านหลังอื่นแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปบ้านทุกหลังกลับมีร่างของจื่อลู่ยืนรออยู่แล้วรอยยิ้มมุมปากของนางเต็มไปด้วยความอาวรณ์ปนข่มขวัญ เจ้าหนีข้าไปไม่พ้นหรอก ใช่ เจ้ากับข้าสาบานต่อกันไว้แล้ว ไม่ใช่หรือ จือลู่ไม่ใช่ว่าข้าไม่รักษาคำมั่นนะ แต่คนกับผีย่อมอยู่ร่วมกันไม่ได้ ปล่อยข้าไว้เถอะ ชัยหมดเรี่ยวแรงหายใจหอบกระเซาเขาตระหนักได้ว่าตนเองต้องหาทางเอาตัวรอดและในทันใดนั้นสายตาเขาพลันเหลือบไปเห็นต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้านเขามิรอช้ารีบปีนขึ้นไปกอดลำต้นไว้แน่นชัยมองลงมาเบื้องล่างเห็นร่างของจื่อลู่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้นางค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา
ใช่ เจ้าจะลงมาหาข้าหรือไม่ จือลูก เจ้าถอยไปให้ไกลเลยนะ ข้าไม่อาจไปอยู่กับเจ้าได้ ใช่ เจ้ากล้าผิดคำมั่นสัญญา ของเราหรือ เจ้าตายไปแล้ว เจ้ากับข้าเป็นคนละภพกัน เจ้าไม่อาจอยู่ร่วมกับข้าได้ เจ้าถอยไปให้ไกลเลยนะจือลูก ร่างดำคล้ำของจื่อลู่ค่อยๆปีนขึ้นต้นไม้อย่างเชื่องช้า ใบหน้าบิดเบี้ยวจากรอยเน่าเปื่อยอย่าเข้ามา เจ้าอย่าเข้ามานะ ชัยตื่นตระหนกสุดขีดรีบใช้เท้าถีบร่างนางให้ร่วงหล่นลงไปเบื้องล่าง เจ้าชัย เจ้ากล้าทำร้ายข้าหรือ จื่อลู่กรีดร้อง เสียงนั้นดังโหยหวนไปทั่ว ชัยกอดต้นไม้แน่นไม่ยอมขยับขยื่นรอหวังเพียงให้ฟ้าสางเพื่อขับไล่ผีจื่อลู่ให้จากไป ทันใดนั้น ร่างของจื่อลู่กลับเปลี่ยนเป็นหญิงสาวรูปโฉมงดงามดังเดิม ใช่ เจ้าไม่รักข้าแล้วหรือ เจ้ารู้หรือไม่ ว่าข้ารักเจ้าสุดหัวใจ ลงมาเถิด เราจะได้อยู่ด้วยกัน นะ ไอ้ผีชั่ว เจ้าคิดว่าข้าจะหลงกลเจ้าอย่างนั้นหรือ ข้าไม่โง่พอที่จะเชื่อคำของเจ้าหรอก เวลาผ่านไปจนรุ่งสาง แสงแห่งอรุณแรกพ้นขอบฟ้า จื่อลู่เหลียวมองขึ้นไป สีหน้าปวดร้าวแล้วค่อยๆหันหลังเดินจากไปในที่สุด ครั้นตะวันฉายแสงแรกแห่งอรุณปัดเป่าความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วป่า ชัยก็เร่งรีบลงจากต้นไม้โดยทันที หัวใจเต้นระรัวเขาหอบหายใจถี่สองขาก้าวไปข้างหน้าด้วยเรี่ยวแรงที่หลงเหลือเพียงน้อยนิด รีบกลับไปยังหมู่บ้านของตนอย่างไม่คิดชีวิต ครั้นเมื่อกลับถึงบ้าน ชัยผลักบานประตูเข้าไปโดยแรง ร่างทั้งร่างฟุบหวบลงกลางเรือน หอบหายใจหนักหน่วง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดผวา เอ้ยชัย เจะเป็นอะไรไป เหตุใดเจ้าถึงเป็นเช่นนี้ มารดาตะโกนถามด้วยความตกใจ รีบตรงเข้ามาดูบุตรชาย บิดาเองก็รีบรถเข้ามาดูอาการ ชัยพยายามรวบรวมสติก่อนจะเล่าถึงเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่ได้ประสบในค่ำคืนที่ผ่านมา ผีจือลู่นางกลับมา นางตามหาข้า นางจะเอาข้าไปด้วย เสียงของเขาสั่นเครือ สีหน้าซีดเซียว ราวกับยังไม่อาจหลุดพ้นจากฝันร้ายแห่งความตาย มารดาตกใจจนหน้าซีดเผือด บิดาเองก็อึ้งไปชั่วขณะ ทั้งสองหันมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น พวกเขาแม้จะไม่ได้ประสบกับเหตุการณ์ด้วยตนเอง แต่เมื่อนึกถึงคำเล่าขานเกี่ยวกับดวงวิญญาณที่มิอาจไปสู่สุคติ หัวใจก็พลันเย็นเยียบ ไม่ได้การแล้ว เราต้องรีบเชิญหมอผีมาขับไล่วิญญาณร้ายเสียโดยเร็ว
บิดากล่าวเสียงหนักแน่นก่อนจะรีบวิ่งออกไปเมื่อมาถึงก็จัดแจงตั้งแท่นบูชาจุดธูปเทียนประกอบพิธีดวงวิญญาณนี้ถูกพันธนาการด้วยความรักและคำสาบานในอดีตนางจะไม่มีวันจากไปได้จนกว่านางจะพบคนที่นางตามหา แล้วพอจะมีทางใดบ้างที่จะทำให้นางจากไปจากที่นี่ล่ะ เอ้ยก็มีอยู่ทางหนึ่งเปลี่ยนชื่อของชายคนนี้เสียหากชื่อเดิมของเขาถูกลบเลือนจากโลกไปนางก็จะตามหาเขาไม่พบอีก จากนั้นหมอผีก็ได้แนะนำให้ทำพิธีเปลี่ยนชื่อของชัยเป็นหลี่เพื่อให้วิญญาณของจื่อลู่ไม่สามารถตามหาเขาได้อีกหลังจากพิธีกรรมเสร็จสิ้นชัยก็กลายเป็นหลี่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ทว่าความสงบที่พวกเขาหวังหามิได้มาเยือนโดยง่ายในทุกค่ำคืนเมื่อรัตติการอาบท้องฟ้าทั่วทั้งหมู่บ้านต้องเผชิญกับเสียงกรีดร้องโหยหวนราวกับเสียงของหญิงสาวผู้ถูกพรากความรักไปอย่างโหดร้ายใช่เจ้าอยู่ที่ใดกัน ออกมาเถิดออกมาอยู่กับข้าเถิดหรือว่าเจ้าไม่รักข้าอีกแล้วเสียงร่ำไห้ปนเสียงสะอื้นดังแว่วมาในสายลมเย็นเยือกบ้างก็ดังขึ้นจากเบื้องหลังเรือนบ้างก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้านและบ้างก็สะท้อนก้องอยู่ริมลำธารราวกับเป็นเสียงของสายลมคร่ำครวญชาวบ้านต่างตกใจกลัวเด็กเล็กร้องไห้จ้าด้วยความหวาดผวาแม้แต่บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนยังอดไม่ได้ที่จะเร้นกายอยู่แต่ในเรือนยามราตรีไม่มีผู้ใดกล้าย่างกรายออกไปที่ใดแต่ถึงกระนั้นไม่ว่าจะร้องเรียกเท่าไหร่จื่อลู่ก็ไม่มีวันได้พบชัยอีกต่อไปเมื่อการเวลาผ่านหมู่บ้านก็ค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบเสียงร่ำไห้ที่เคยดังก้องในราตรีก็ค่อยๆเลือนหายไปราวกับเป็นเพียงเงาสะท้อนแห่งอดีตที่ล่องลอยไปตามสายลมเวลาผ่านไป10 ปีดั่งสายน้ำไม่อาจไหลย้อนคืนหลี่บัดนี้เป็นชายที่พร้อมทั้งภรรยาอันเป็นที่รักและบุตรที่น่าชื่นชมชีวิตของเขาร่มเย็นเป็นสุขปราศจากเงาแห่งอดีตที่เคยตามหลอกหลอน10 ปีที่ผ่านมาจื่อลู่หาได้ปรากฏกายให้เห็นอีกเลยวันหนึ่งขณะที่หลี่กำลังจัดเตรียมอาวุธเพื่อออกล่าสัตว์ภรรยาของเขาก็เดินเข้ามาหาและนั่งคุยกับเขาอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าท่านพี่ข้าอยากรู้นักเหตุใดกันท่านจึงเปลี่ยนชื่อและก่อนหน้านี้ที่ท่านจะใช้ชื่อว่าหลี่ท่านน่ะมีชื่อเดิมว่าอะไรหรือ
หลี่ชะงักเล็กน้อยมือที่กำลังเช็ดกระบอกปืนหยุดชะงักไปชั่วขณะสีหน้าของเขาดูแปรเปลี่ยนไปแวบหนึ่งก่อนจะระบายยิ้มจางๆ เมียรัก เรื่องนี้เราไม่อาจพูดถึงจะดีกว่า เอาเถอะนะท่านพี่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว จะมีอันใดให้ต้องกังวลเล่า หลี่ถอนหายใจยาว นิ่งไปครู่หนึ่งคล้ายลังเล ก่อนตัดสินใจเล่าความจริงออกมา ถ้าเจ้าอยากรู้ เช่นนั้นข้าก็จะบอก แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่โกรธข้านะ ท่านพี่ข้าจะไปโกรธท่านด้วยเรื่องเล็กน้อยนี้ได้อย่างไร บอกข้ามาเถิด เมื่อ10 ปีก่อน ก่อนที่ข้าจะได้พบเจ้าข้าเคยมีคนรักมาก่อน นางมีชื่อว่าจือลู่ตอนนั้นข้าไม่ใช่ลีแต่ข้าชื่อชัยข้ากับนางรักกันมาก นางเฝ้ารอวันที่ข้าจะไปสู่ขอนางมาเป็นภรรยา แต่สุดท้ายเราไม่อาจครองคู่กันได้ เมื่อข้าไปหานางอีกครั้ง นางก็จากโลกนี้ไปเสียแล้ว คงจะรักกันมากนักสิชะ หลี่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะรีบเข้าไปโอบภรรยา พลางกล่าวปลอบใจ โอ้เมียจ๋า เจ้าอย่าได้โกรธข้าเลย เรื่องนั้นเป็นเพียงอดีต เดี๋ยวนี้หัวใจของข้ามีเพียงเจ้าเท่านั้นนะ เอ้าเหรอ ถ้ารักกันมากเพียงนั้น เหตุใดเจ้าไม่ไปอยู่กับนางเลยเล่า หลี่หัวเราะเบาๆก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง หารู้ไม่ว่า การเอ่ยถึงชื่อของจื่อลู่ในค่ำคืนนี้ ได้ทำให้สิ่งที่อยู่ในเงามือตื่นขึ้นมาอีกครั้ง วันนั้นหลี่แบกปืนสะพายหลัง เดินลัดเลาะลึกเข้าไปในผืนป่าเพื่อออกล่าสัตว์ ในขณะเดินผ่านลำธารสายเล็กหลี่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย จึงคุกเข่าลงริมฝั่ง กวักน้ำขึ้นลูบไล้ใบหน้าให้คลายร้อน และทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นจากสายน้ำแววตาของเขาก็พลันสะดุดเข้ากับภาพที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำใส เงาหนึ่งปรากฏชัดอยู่เบื้องหลัง หญิงผมยาวสยาย รูปร่างเพรียวบางหัวใจของหลี่กระตุกวูบเขาสะดุ้งเฮือกรีบหันกลับไปมองทันที แต่เบื้องหลังกลับมีเพียงต้นไม้ไว้เองไม่มีแม้เงาของผู้ใดเลย ความหวาดหวั่นแผ่ซ่านไปทั่วกาย แม้พยายามกล่อมตนเองว่าเป็นเพียงภาพลวงตาแต่จิตใจกลับปั่นป่วนคล้ายมีก้อนหินหนักกดทับลี่ตัดสินใจหันหลังกลับมุ่งหน้ากลับบ้านโดยไม่เหลียวมองเบื้องหลังอีกเลยในคืนนั้นเองในขณะที่หลี่กำลังนอนหลับอยู่ในห้วงนิทราเขาได้พบจื่อลู่อีกครั้งนางยังคงงดงามดังเดิมแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือเรือนผมของนางกลับขาวโพลนราวกับต้องคำสาปแห่งกาลเวลานางก้าวเข้ามาใกล้มือเรียวงามเอื้อมมาจับมือของเขา ใช่ เจ้าจำข้าได้หรือไม่ จือลู่เจ้าหรือ ข้าทำหาเจ้ามาตลอด10 ปี
และในที่สุดข้าก็พบเจ้าแล้ว เจ้าไปกับข้านะ ข้ารักและคิดถึงเจ้าจนแทบขาดใจ จือลู่ข้าขอโทษ แต่ข้าไม่อาจทำตามที่เจ้าขอได้ เพราะเหตุใดล่ะ เจ้าไม่ใช่ว่าเคยให้สัญญากับข้าหรือ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ แต่ว่าตอนนี้ข้ามีภรรยาแล้ว และข้าก็ยังมีลูกอีก1 คน ข้าไม่อาจละทิ้งพวกเขาได้ เช่นนั้น หรือ จือลู่เจ้าไปเถิด อย่าได้รอข้าอีกเลย นางมองเขาเนิ่นนานก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนรางไปหลี่สะดุ้งตื่นลมหายใจหนักหน่วงดวงตายังฉายแววตระหนกท้องฟ้าภายนอกเริ่มสว่างแล้วแสดงให้เห็นว่าเช้าวันใหม่ได้มาเยือนเขาหันไปเห็นภรรยาของเขานั่งอยู่ริมเตียงหลี่รีบเล่าความฝันให้ฟังหวังว่านางจะช่วยปลอบประโลมทว่า ข้าว่าคงไม่ใช่อะไรหรอก นั่นคงเป็นเพราะเจ้าคิดถึงนางอยู่ละมั้ง ไม่ใช่เช่นนั้น จริงหรือ รักแรกช่างน่าประทับใจนี่นานางตามหาเจ้ามาตั้ง10 ปี น่าซาบซึ้งใจเสียจริง เมียจ๋า เจ้าเข้าใจผิดแล้ว หลี่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย เขาไม่อยากฟังภรรยาบ่นจึงตัดสินใจออกไปข้างนอก หยิบขวานสะพายบ่า และมุ่งหน้าไปยังป่าเพื่อแบกท่อนไม้กลับมาเป็นฟืนก่อไฟหลี่แบกท่อนไม้หนักอึ้งกลับมาถึงหน้าบ้านทว่าทันทีที่เขามาถึงดวงตาพลันพร่ามัวร่างทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงก่อนจะสุดหวบลงกับพื้นโดยไม่อาจควบคุมได้ ท่านพี่ ท่านเป็นอะไรไป ภรรยาของหลี่รีบวิ่งเข้าไปประคองสามีของนางใบหน้าซีดเผือดด้วยความตระหนกนางเขย่าร่างของหลี่หวังปลุกให้เขาฟื้นขึ้นมาเสียงร้องของนางดังไปถึงหูพ่อแม่ของหลี่ทั้งสองรีบวิ่งออกมาดูแต่เมื่อได้ตรวจสอบร่างกายของบุตรชายกลับไม่พบลมหายใจอีกต่อไปแล้วไม่มีลมหายใจแล้วบิดาของหลี่สะอึกสะอื้นมารดาของเขาสุดลงกับผืนน้ำตานองหน้าภรรยาหลี่สั่นระริกนางมองร่างสามีของตนเองไม่น่าเชื่อว่าคนที่ยังพูดคุยกับนางอยู่เมื่อเช้าจะมาดับสูญไปเช่นนี้ทันใดนั้นนางก็นึกถึงเรื่องที่หลี่เล่าในยามเช้าเรื่องของจื่อลู่ที่มาหาในฝันนางรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่สามีฟังและเมื่อได้ยินเช่นนั้นบิดาของหลี่จึงรีบไปตามหมอผีมาโดยเร็วเมื่อหมอผีมาถึงเขาเพ่งพินิจมองหน้าของหลี่อยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ใช่ความตายโดยธรรมชาติวิญญาณของเขาถูกดึงออกไปแล้วพวกเจ้ารีบเตรียมของให้ข้าจะไปตามวิญญาณของเขากลับมาเดี๋ยวนี้แต่หากชักช้าไปกว่านี้เกรงว่าวิญญาณของเขาอาจไม่กลับคืนร่างได้อีกเลยชาวบ้านช่วยกันเตรียมของบวงสรวงอย่างเร่งรีบพร้อมธูปเทียนและเมื่อทุกอย่างพร้อมหมอผีเริ่มประกอบพิธีเขาหลับตา
ถอดจิตเข้าสู่ยมโลกบรรยากาศรอบกายมืดมิดอากาศเย็นเยียบราวมีไอวิญญาณแผ่ซ่านหมอผีเร่งฝีเท้าเดินลึกเข้าไปยังหุบเขาหมอกมัวจนพบร่างสองร่างยืนเคียงกันอยู่ร่างหนึ่งคือหลี่ส่วนอีกหนึ่งคือจื่อลู่แม่นางเจ้าปล่อยหลีกลับไปเถิด ปล่อยหรือข้าไม่ปล่อยไฉเป็นของข้าเราสาบานกันว่าเราจะรักกันตลอดไป เขาต้องอยู่กับข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ก็เจ้าไม่ใช่คนแล้ว อย่าได้เอาแต่ใจสิ แม้ข้าจะเป็นผี แต่หัวใจข้ายังโหยหาเขา ท่านอย่ามาขวางทางของเราเลย นางสะบัดมือพายุแรงกล้าพัดโหมเข้าใส่หมอผีหมอผีตั้งหลักมั่นพลังลึกลับโหยพุ่งออกมากระแทกเข้ากับร่างของจื่อลู่จนในที่สุดจื่อลู่ก็อ่อนแรงลงหมอผีเลยถือโอกาสท่องคาถาใช้พลังเปิดภาพให้จื่อลู่มองเห็นภาพของเด็กหญิงวัย5 ขวบปรากฏขึ้นนางนั่งกอดร่างของหลี่น้ำตาอาบแก้ม เทนโพได้ยินข้าไหมเทนโพท่านอย่าทิ้งข้านะ เมื่อจือลู่เห็นภาพนั้นดวงตาของนางสั่นไหวความเศร้าความรักและความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาใช่ เจ้ากลับไปเถอะนะ เจ้ากลับไปดูแลภรรยาและลูกของเจ้าเถอะข้าจะไม่เอาแต่ใจอีกแล้ว บางทีชาตินี้คงมิใช่ชาติของเรา หากเจ้ายังรักข้า งั้นไว้พบกันชาติหน้านะ ข้าขอโทษ ข้าไม่อาจไปกับเจ้าได้ เพราะเจ้าไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว คนกับผีย่อมไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ข้ายังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล ยังมีภรรยาและลูกที่ต้องปกป้อง ข้าเสียใจแต่ข้าไม่อาจทิ้งพวกเขาไปได้ ลาก่อนจือลู่ หมอผีรีบจับมือหลี่ตั้งใจจะพากลับไปยังโลกมนุษย์ทว่าแย่แล้วข้าใช้พลังมากเกินไป ตอนนี้ข้าคงไม่มีแรงพาเรากลับไปได้แล้ว จือลู่ทอดสายตามองสองบุรุษที่ยังติดอยู่ในดินแดนแห่งวิญญาณนางกัดฟันแน่น
แม้ร่างกายจะเจ็บหนักนางก็ยังคงพยายามพยุงกายลุกขึ้นร่างอันซีดเผือดสั่นไหวไปมาแต่แววตากลับแน่วแน่ ถ้าเช่นนั้นข้าจะพาเจ้าทั้งสองกลับไปเอง แต่แม่นาง เจ้าได้รับบาดเจ็บหนัก หากฝืนใช้พลังต่อไป เกรงว่าผลที่ตามมาจะไม่ใช่เรื่องนี้เล เรื่อง ย ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นก็เพราะข้า หากข้าต้องสลายไปเพื่อชดใช้ ข้าก็ยินดี พูดจบนางก็รวบรวมพลังที่เหลือทั้งหมดอาคมสีขาวเรืองรองขึ้นรอบกายของจื่อลู่ก่อนที่นางจะยื่นมือออกไปฉุดดึงร่างของชัยและหมอผีให้พ้นจากแดนแห่งวิญญาณ ไม่นานนักทั้งสามก็เดินทางมาถึงประตูกลับภพประตูศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับปรโลกเมื่อก้าวมาถึงหน้าประตูจื่อลู่นางก็สุดหวบลงกับพื้น จือลู่เจ้าเป็นอะไรไหม เจ้าไหวหรือไม่ จื่อลู่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นยิ้มอ่อนแรงพลางพยักหน้าช้า ดูเหมือนว่านางจะใช้พลังเฮือกสุดท้ายนำพาพวกเรามาที่นี่ตอนนี้พลังของนางถูกใช้จนสิ้นแล้ว อีกไม่นานวิญญาณของนางจะสลายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่อาจไปเกิดใหม่ได้ ไม่อาจหลงเหลือแม้แต่เสี้ยวของดวงจิตอีกต่อไป จือลู่ใหญ่เจ้าไม่ได้บอกข้าก่อน เหตุใดเจ้าต้องทำเช่นนี้ เจ้าอย่าหายไปนะ ถึงแม้ข้าจะไม่อาจไปอยู่กับเจ้าได้ แต่ข้าก็อยากให้เจ้าได้ไปเกิดใหม่ ได้มีชีวิตที่ดีในชาติภพหน้านะ ๆจื่อลู่จ้องมองใบหน้าของชัยน้ำตาใสร่วงเพาะลงบนมือของเขาก่อนที่นางจะยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าของบุรุษที่นางรักเป็นครั้งสุดท้าย ข้าดีใจที่ได้พบเจ้าอีกครั้ง แม้เพียงชั่วขณะ แต่เพียงเท่านี้ ข้าก็พอใจแล้ว บางสิ่ง ฟ้าย่อมลิขิตไว้แล้ว วาสนาของข้าและเจ้า ก็คงจบเพียงเท่านี้ ชาติภพหน้า เจ้าอาจไม่ได้พบข้าอีกแล้ว ทันใดนั้นเองลมเย็นเยือกก็พัดโหมกระหน่ำร่างของจื่อลู่เริ่มแตกสลายกลายเป็นละอองแสงสีขาว กระจายไปตามสายลมนางค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของชัย ไม่จือลู่อย่าไป ข้ารักเจ้านะชัย หมอผีเดินเข้ามาตบไหล่เขาเบาๆพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้า เจ้าอย่าเศร้าไปเลย นี่คงเป็นเพียงโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตไว้ ไปเถิด กลับสู่โลกมนุษย์เถิด ลูกและภรรยาของเจ้ายังรออยู่นะ ชัยหลับตาลงแน่นพยายามสะกดกลั้นหยาดน้ำตาที่รินไหลไม่หยุดเขาเงยหน้ามองประตูแห่งความเป็นจริงก่อนจะก้าวข้ามผ่านไปทันใดนั้นร่างของเขาก็พลันสะดุ้งเฮือกลืมตาขึ้นมาอีกครั้งในโลกมนุษย์น้ำตาแห่งความรักยังคงไหลรินความรักระหว่างคนกับวิญญาณที่เป็นไปไม่ได้ ที่ผ่านมาข้ารักเจ้า แต่เจ้ากับข้าคงไม่ได้มีวาสนาต่อกัน